ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่งที่มันแก้ไม่ได้เพราะมันมีการเลี้ยงไข้คำนี้คืออะไรคะคุณถาวรถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเงินไม่มาปัญหาไม่สงบเรื่องสงบงบไม่มาเรื่องสงบรบงบไม่มาไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาตั้งข้อสันนิษฐานกัน อย่างเช่นในยุคบางยุคมีผู้หาข่าวอยู่4-5 หมื่นคนค่ะ2ลูกจ้างจากหน่วยงานบางหน่วยงานก็นับหมื่นคนค่ะลูกจ้างผีหาข่าวผีไอ้สิ่งเหล่านี้เมื่อไม่มีการปฏิบัติงานจริงไม่มีการจริงใจจริงจังหรือจริงจังจริงใจเรื่องก็ไม่จบการรายงานสถานการณ์โน่นนี่ก็เป็นเรื่องที่จะเอาเงินงบประมาณไปใช้ณตรงนี้เองเนี่ยเรามีหลักฐานมากน้อยขนาดไหนผมคิดว่าถ้ารัฐมนตรีลงไปตรวจสอบสตง.ตรวจสอบจริงจังเยอะๆนั่นก็เป็นหนึ่งของการทุจริตแต่สตง.เพิกเฉยเปล่าก็ต้องตั้งคำถามไปที่สตง.คุณรู้หรือเปล่าไปตรวจแล้วคุณอาจจะเจอหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับหรือปปชที่เขาร้องขึ้นมาคุณเต็มที่กับเรื่องที่3 จังหวัด4 อำเภอของสงขลาไหมแต่อันเนี้ยเราเปลี่ยนรัฐบาลมาหลายรัฐบาลแล้วถ้าเรานับจากเหตุการณ์ปี47นะคะคุณถาวรแต่มันจะทุกรัฐบาลเลยเหรอคะที่เพิกเฉยกับปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพิกเฉยบ้างเต็มที่บ้าง100%บ้างไม่100%บ้างในการทำงานอย่างคุณถาวรเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปนะตอนนั้นก็เคยไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ตอนนั้นอยู่จังหวัดผมตั้งสำนักงานส่วนหน้าอยู่ที่จังหวัดยะลาอยู่ที่จังหวัดพร้อมที่จะบินขึ้นตลอดเวลาเพื่อไประงับเหตุเพื่อไปเป็นกำลังใจพี่น้องข้าราชการและประชาชนเราไปเจอปัญหาอะไรบ้างก็เยอะแยะไปยกตัวอย่างเยอะแยะไปอย่างเช่นมีการยิงกันที่มัสยิดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนราธิวาสสูญเสียชีวิตของพี่น้องมุสลิมไป10 กว่าศพผมก็เอาเครื่องขึ้นทันทีไปในขณะที่ยังร้องห่มร้องไห้กลิ่นข้าวเลือดยังคุ้งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสปต.บอกว่าท่านอย่าไปอันตรายบอกถ้าไปหลังจากนี้1 ชั่วโมงอันตรายแต่ถ้าไปเดี๋ยวนี้ไม่มีอันตรายแล้วหมายถึงว่าตอนที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและยะลายะลาใช่ไหมคะหมายถึงว่าไปเจอแบบปัญหาที่ถูกซุกไว้ใต้พรมอะเจออะไรบ้างก็1 โครงการหลายโครงการที่ไม่สมเหตุสมผลค่ะ2 จำนวนคนที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่มีไม่ครบตามรายชื่อค่ะอย่างเช่นลูกจ้างผีที่คุณถาวรพูดเมื่อสักครู่นี้ใช่หลายหน่วยงานมากๆแล้วก็การตั้งราคากลางที่สูงกว่าปกติแต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้มีการจัดซื้อจัดจ้างที่มีการแข่งขันหรือหัวหน้าหน่วยงานลงไปตรวจสอบแม้จะจ้างโดยวิธีพิเศษนะครับก็สามารถที่จะสกัดกั้นการทุจริตได้ซึ่งตอนนั้นคุณถาวรก็เข้าไปแก้ปัญหามากพอสมควรนะพอสมควรและผมเป็นคนที่เป็นประธานคณะกรรมการร่างพรบสอบต.แต่ตอนหลังก็ถูกเปลี่ยนอำนาจจากเช่นสภาในการพัฒนาเปลี่ยนจากองค์ประกอบเดิมไปเป็นของกรมน.เสียให้หน่วยราชการเข้าไปมีส่วนอำนาจในการตัดสินใจเสียเหล่านี้มันก็ผิดวัตถุประสงค์ที่เราต้องการให้สอบต.เป็นร้านน้ำชาเป็นที่ศูนย์รวมของทุกส่วนในจำนวน40-50 คนที่เป็นประธานที่เป็นคณะกรรมการบริหารงานนโยบายนะฮะที่ปรึกษานะครับค่ะแล้วอย่างล่าสุดนะคะคุณเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ไปเมื่อเดือนที่แล้วประกาศใช้เศรษฐกิจนำการแก้ปัญหาความรุนแรงณตรงนี้คุณถาวรคิดว่ามันจะสามารถแก้ได้ถ้าจริงจังได้ครับท่านเน้นเรื่องของศูนย์กลางอาหารฮาลาลท่านมาเน้นในเรื่องของส่งเสริมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใน5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียบ้างเอาเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องของการบริการของเจ้าหน้าที่ของรัฐณที่ด่านตม.เลยครับ
ถ้าบริการอย่างรวดเร็วไม่ใช้นโยบายที่จะให้คนเข้าคิวรอนานๆผมคิดว่าบริการปั๊บนะฮะคิดว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เยอะแต่นี่หนึ่งเช่นว่ามีด่านอยู่10 ช่องเปิดให้เข้าแค่3 ช่องคิวยาวเป็นชั่วโมงอย่างเนี้ยใครเขาอยากจะเข้ามาเที่ยวเมื่ออยากจะเข้ามาเที่ยวก็ติดสินบนอันนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวจริงไหมไม่จริงไม่จริงเลยการบริการอย่างประทับใจณประตูหน้าบ้านเป็นเรื่องใหญ่มากนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองท่านนายกบอกว่าการสู้รบกันณวันนี้เขาไม่ได้สู้รบกันด้วยอาวุธเขาไม่ได้กลัวเรื่องขาดอาวุธแต่เขากลัวเรื่องขาดอาหารประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการผลิตอาหารที่ใหญ่มาก3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีทะเลแล้วก็มีพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตั้งนิคมอุตสาหกรรมอาหารฮารานให้ได้จริงๆก็มีการตั้งกันมานานแล้วแต่ขาดความจริงใจการขาดความจริงใจดังกล่าวนี้หนึ่งอินเซนทีฟให้นักลงทุนไปลงทุนเรื่องการยกเว้นภาษีเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับเรื่องของอนุมัติอนุญาตเรื่องของการขนส่งรถไฟรางคู่รีบทำท่าเรือน้ำลึกที่เหมาะสมรีบทำเพราะการขนส่งเป็นเรื่องใหญ่อันนี้ของเราเอาว่าเวลาจะเอาสินค้าออกจากบ้านเราไปลงที่บัตเตอร์เวิร์ดหรือลงที่ปีนังการได้รับความสะดวกพิธีกรรมในเรื่องของการศุลกากรเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นอกเหนือจากที่ผมพูดแล้วความจริงจังส่งเสริมการลงทุนในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมอาหารฮารานเป็นเรื่องใหญ่ถ้าสมมุติว่าจะใช้เศรษฐกิจนำทุกเรื่องเพื่อที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่เหตุการณ์ความไม่สงบมันก็ยังแก้ไม่ได้ก็หวนกลับมายังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านความสงบเรียบร้อยด้านความมั่นคงคุณก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่สินายกจะไปลงทุนที่นิคมอุตสาหกรรมอาหารฮาราน1ความปลอดภัย2ความสะดวกในเรื่องของการขนส่ง3ในเรื่องของการได้รับสิทธิพิเศษเรื่องภาษีศุลกากร5ในเรื่องของแรงงานอนุมัติอนุญาตใบรอง4ออกไวไหมเหล่านี้เป็นต้นนะแต่อาจจะมองได้ว่าถ้าสถานการณ์ความไม่สงบโอ้โหยังเกิดขึ้นถึงขนาดก่อเหตุคืนเดียว40 กว่าจุดเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนก็อาจจะไม่กล้ามาลงทุนไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไข่อยู่ที่เถียงกันไม่จบ อยู่ที่เศรษฐารัฐบาลแล้วก็สั่งการไปเอาว่ารัฐมนตรีที่เป็นคนภาคใต้ณวันนี้เป็นนักการเมืองภาคใต้พรรคประชาชาติทวีสอดส่องใช่รัฐมนตรีเป็นมาแล้วทั้งหมดทุกอย่างสามารถที่จะดูแลความสะดวกดูแลความปลอดภัยได้ไหมได้พรรคประชาชาติมีสสเกินครึ่งมั้งของ12 คน13 คนที่นั่นก็น่าจะได้และเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดทำไมจะสั่งการไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจริงใจจริงจังไหมหรือคุณมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในองค์กรที่ก่อความไม่สงบผมไม่ระบุว่าใครนะถามตัวเองคนของคุณอยู่ใน BRN บ้างไหมคนของคุณอยู่ในพูโรไหมคนของคุณอยู่ในกลุ่มเปอร์มูดอไหมมาทำความเข้าใจใช่หมายถึงนักการเมืองถามตัวเองแล้วแก้ไขใช่ถ้าจริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องความไม่สงบใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็จะวนกลับมาที่คำถามมันมีการเลี้ยงไข้หรือเปล่าในพื้นที่ทั้งหมดเลยครับสำคัญก็คือเมื่อได้เงินงบประมาณไปจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษได้เงินไปแล้วก็ใส่กระเป๋าได้เยอะหลายคนเขาบอกว่าหน้าลองกองในยานพาหนะของรัฐบางองค์กรมีกล่องกระดาษเขาบอกว่าขนลองกองเข้ากรุงเทพแล้วจริงๆเป็นลองกองหรือว่าอะไรคะก็เปิดดู ย้อนกลับไปจริงๆคุณทวีส.เพิ่งจะลงพื้นที่ไปยะลาก่อนนะคะแล้วก็ไปดูหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเห็นว่าคุณทวีเนี่ยลงไปให้กำลังใจเหล่าผู้ประกอบการย้อนกลับมาเหตุการณ์ความรุนแรง40 กว่าจุดที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเอกชนแล้วก็ภาคธุรกิจดูเหมือนกับว่าเขาจะพุ่งเป้าไปที่การทำลายธุรกิจในพื้นที่หรือเปล่าคะนั่นคือการสร้างความไม่น่าเชื่อถือเกิดขึ้นให้กับภาคเอกชนที่มีต่อรัฐ
ไม่ใช่รัฐบาลนะที่มีต่อรัฐนะและที่สำคัญก็คือภาคเอกชนเหล่านั้นก็จะวางตัวเมินเฉยต่อการเป็นแนวร่วมให้กับรัฐเพราะกลัวไปฝั่งนี้ก็ฝั่งก่อความไม่สงบฝั่งนี้ก็ฝั่งเจ้าหน้าที่ไม่รู้ใครจะเข้าใจฉันผิดหรือเปล่าก็จะไม่เป็นการข่าวให้ไม่ได้บอกข้อมูลก็หวนกลับไปถึงสิ่งที่ผมพูดคือความจริงจังและจริงใจในการแก้ไขปัญหาในการอยู่ร่วมกันเท่าที่ดูทิศทางณตอนนี้เอารัฐบาลปัจจุบันนะคะควรจะต้องปรับยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกไหมหรือเดินมาถูกทางแล้วองค์กรภาครัฐมีความพร้อมแต่พฤติกรรมเป็นไปไม่ได้ที่จะก่อให้เกิดความสงบเอาว่าหนึ่งตำรวจทหารปกครองก่อนในการดูแลความไม่สงบและความมั่นคงคุณได้ทำหน้าที่ของคุณ100%แล้วยังคุณได้ทุจริตจากการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่คุณมากน้อยเพียงใดที่จะทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจที่จะเป็นพวกคุณก่อนหน้านี้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะมักจะมีสสพรรคฝ่ายค้านโจมตีไปที่กอรมนนะคะแต่เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณถาวรนอกรายการก็คิดว่าจริงๆกอรมนไม่ใช่ปัญหามีประโยชน์เพียงแต่ว่าอย่าไปแย่งงานคนอื่นมาทำเช่นงานก่อสร้างถนนของกรมทางหลวงชนบทหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่าไปแย่งเขาคุณอยู่ในฐานะเป็นเจ้าภาพหลักภาพรวมของทุกองค์กรคุณเข้าไปดูให้เกิดความโปร่งใสก็ได้ประสานพูดคุยให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนเช่นที่สงขลามีเงินงบประมาณอยู่สักร้อยบาทปรากฏว่าเอาเงินงบประมาณของสงขลาไปลงที่4อำเภอที่ประกาศว่าเป็นพื้นที่ความมั่นคงต้องใช้มติครม.ในการจัดจ้างจัดซื้อเป็นกรณีพิเศษในกรณีอย่างนี้เพราะอรมน.จังหวัดคือผู้ว่าคนสงขลาด้วยลงไปดูสิเกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่าเหล่านี้เป็นต้นค่ะอันนี้เหมือนบอกใบ้ให้รัฐบาลบอกใบ้ฮะไม่ผมบอกใบ้ผู้ว่าราชการจังหวัดคนเนี้ยให้ท่านไปดูอย่านั่งตีขิมอยู่อย่านั่งจัดอีเวนต์อยู่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีทางแก้ได้เลยไม่ได้นี่แค่ยกตัวอย่างที่เดียวและที่อื่นล่ะค่ะอยากจะทิ้งท้ายไหมคะช่วงท้ายรายการอยากจะฝากอะไรกรมน.เป็นหน่วยงานที่ยังเป็นประโยชน์เพราะเป็นหน่วยรวมที่จะสร้างความอ่อนโยนให้เกิดขึ้นแทนที่จะเป็นหน่วยแข็งแกร่งเช่นถ้าทหารไปเดี่ยวๆก็แข็งตำรวจเดี่ยวๆก็แข็งปกครองเดี่ยวๆก็อาจจะไม่แข็งแต่ก็ในบางครั้งก็แข็งดังนั้นถ้ากรมน.เข้ามาร่วมปรับปรุงไปร่วมกันทำร่วมกันผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แต่อย่าไปทำงานซ้ำซ้อนอย่าไปแย่งเงินงบประมาณจากคนอื่นมาทำท่านต้องเป็นผู้ประสาน10 ทิศแก้ไขปัญหาที่มีความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานนั้นกับพี่น้องประชาชนและแก้ไขปัญหาได้ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ